Men in Blank สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Men in Blank Blank นี่จังหวะได้อยู่จังหวะได้ รายการที่จะอุดช่องว่างในหัวของผู้ชาย และทำให้เราชายหญิงเข้าใจกันมากขึ้นคล่อง แล้วก็ขอบคุณนะครับทุกคอมเมนต์ทุกฟีดแบ็กนะครับมากกว่า 2-3,000 คอมเมนต์ที่ส่งตรงมาถึงเราว่าแบบ ซึ่งส่วนใหญ่ชมเราดูรู้ ครับ บอกไปก่อนเลยเผื่อคนไหนจะด่าจะได้คิดก่อน ซึ่งโจทย์ของเราในสัปดาห์นี้นะครับ คือ ท็อปิกวันนี้สำหรับพี่ต้นและหนุ่มๆที่ต้องคอยถ่ายรูปให้คุณแฟนคนดี อยากจะรู้จริงๆเลยว่ากว่าจะเป็นโพสต์สวยๆที่เราเห็นกันใน Instagram เนี่ยมันมีเส้นทางมายังไง ต้องถ่ายกันไปกี่รูปต้องแต่งเยอะแค่ไหน และทำไมเวลาถ่ายรูปให้เนี่ยมันถึงได้ยากเย็นนักฮะ คือถ้าพูดเรื่องนี้นี่ยาวเลยนะเท่าที่รู้มานี่คือแบบผู้หญิงกว่าจะลงรูปได้แต่ละรูปนี่คือทั้งแสงทั้งแอป องค์ประกอบ ใช่ เยอะมาก ใช่ ในการตัดสินใจรูปแต่ละรูปถูกไหมสำหรับบางคน และเราเชื่อว่าผู้ชายเองก็อยากรู้ว่าแบบรูปที่ออกมาสวยๆเนี่ยเบื้องหลังเป็นไงของพี่จะเป็นปัญหาเวลาถ่ายรูปให้แฟนแขนใหญ่โอ้โหตัวนี้ขาใหญ่โอ้ตรงนี้ดูเตี้ยมากเลย ดูตันอ่ะพี่รักไม่ดูข้างหลังให้เลยข้างหลังแสงมันจ้า คือเราวันนี้เราจะมาดูเส้นทางของแต่ละคนเลยว่ากว่าจะได้ลงรูปสักรูปเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็ไอ้ดีไม่ดีของเขาเนี่ยมันคืออะไร เริ่มที่น้องมะปรางอลิสากับรอยยิ้มที่ทำให้ Instagram ของเธอสว่างสดใสสวยๆแบบนี้พี่ว่าถ่ายไม่กี่รูปก็ใช้ได้แล้วนะไม่ต้องแต่งยังได้เลยเชื่อพี่สิ ยังไงแล้วเส้นทางของหมอปลาในแต่ละรูปมันเป็นอะไรยังไงบ้าง เคยเล่นเกมไหมมันจะมีด่านอย่างเงี้ย คือมันไม่รู้จบอ่ะ ก็คือถ้ายังไม่ต้องกะว่าจะลงวันเนี้ยก็คือแต่งไปได้เรื่อย อ๋อคือแต่งต่อ ๆ แล้ว ใช้แอปเดียวจริงๆใช้แอปเดียว คือแอปอะไรบอกแอป แอป Store พี่ต้นเดี๋ยวทำต่อเลยครับต้นทำต่อเลยทำต่อเลย น้องผักไผ่กับ IG ที่มีสไตล์โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์อยากจะรู้จริงๆว่ากว่าจะได้รูปสวยๆให้หนุ่มๆเขากดไลค์กันเนี่ยมันมีเส้นทางเป็นมายังไงมั่งจ๊ะ อย่างผักไผ่เป็นคนชอบถ่ายรูปไหม ชอบ กว่าจะได้หนึ่ง กว่าจะได้ คิว่ หนึ่ง กดไป รูป เท่าไหร่ น่าจะกดไปประมาณ 300-400 ลูก 300-400 ลูก ต่อกันที่คุณสไปร์กับรูปถ่ายไลฟ์สไตล์น่ารักสบายๆในชีวิตประจำวันแหมนึกว่าจะเป็นรูปแซ่บๆซะอีกแต่กว่าจะได้มาแต่ละรูปที่ดูสบายๆเนี่ยตอนถ่ายมันสบายเหมือนในรูปหรือเปล่า แต่เราจริงๆเราตัวเราไม่ได้ชอบถ่ายรูปเยอะมากนิดๆหน่อยๆก็พอ คือบางทีแบบสมมติว่าเวลาจะกินข้าวเงี้ย ใช่เดี๋ยวก่อน คงรำคาญอ่ะแค่มีเพื่อนชะนีเป็นแบบนี้ก็พอแล้วอย่ามีผู้ชายเป็นแบบนี้เลยผัวเราจะต้องเป็นคนที่แบบง่ายไม่เหมือนชะนีถ้าอย่างนั้นเราก็ไปเที่ยวกับชะนีดีกว่า มาที่เฟียร่าผู้มีแววตาหน้าหลงไหล แต่ละรูปของเธอมองแล้วเหมือนถูกสะกดให้เนี้ยไปแตะปุ่มไลค์เองเลยนะแต่กว่าจะได้รูปที่เหมือนมีมนต์สะกดแบบนี้มันลำบากไหมมันถึงได้ทุกรูปเลยฮะ การลงรูปในโซเชียลเนี่ย คือกว่ารูป เวล รูปหนึ่งจะมาลงใน จะออกมาได้ IG ใช่ไหม ใช่ นี่เป็นคนที่ไว้ใจแฟนคนเดียวในการถ่ายรูป เขารู้มุมเรา เขารู้มุมเรา ซึ่งมันเกิดจากการเทรนเขามาแล้วประมาณ เห็นแล้วส่วนหนึ่งคือเพราะก่อนอันนี้มันเคยมีปัญหาแบบว่าเนี่ยนายเห็นไหมว่าเนี่ยเพื่อนนั่งอย่างเงี้ยคืออ้วนเนี่ยทำไมถึงไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะมันมีการสะสมประสบการณ์ว่าแบบว่าเนี่ยเพื่อนหันฝั่งเนี้ยรูปนี้เพื่อนชอบอะไรเงี้ยเขาก็จะเก็บว่าแบบอ๋อประมาณนี้หลังๆจะได้ไม่ต้องโดนบ่นเวลาหันหน่อยฝั่งนี้เวลาทำนี้น่ะอะไรเงี้ยโอเคเขาก็จะกด เขาจะมีการสั่งเขาจะมีการบอกด้วย เขาจะมีบอกเรา มุมไหนเขาจะมีความแบบว่า อันนี้ happy ผู้หญิง แฮปปี้อันนี้แฮปปี้ เห็นไหม คือผู้ชายในโลกนี้มี2ประเภท มีผู้ชายประเภทที่อยากถ่ายให้แฟนเหลือเกิน รักแฟน เคยเจอผู้ชายบางคนที่แบบแฟนติดกล้องหน้า ต้องยืนแล้วถือกล้องหน้าให้แฟน คุณต้น แขนใหญ่โอ้โหตัวนี้ขาใหญ่โอ้ตรงนี้ดูเตี้ยมากเลย ดูตันอ่ะพี่รักไม่ดูข้างหลังให้เลยข้างหลังแสงมันจ้ามันเริ่มจากการถ่ายให้เขา นี่คือ แล้วไม่พ ผู้ อใจ ชายที่ประเสริฐ ไม่พอใจสักทีจนสุดท้ายแล้วแบบอ่ะ มึง พี่รัก ดู ไม่ เอง ต้องถ่ายแล้วหันกล้องมาก็พออยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง เออ ๆแล้วก็ยืนอย่างเงี้ยความรู้สึก ทิ้วด้วยนะทิ้ว ความรู้สึกเหมือนเป็นขาตั้งกล้อง เนี่ย นี่ นี่คือ นี่ ผู้ชายที่ประเสริฐ นี่ มันจะมีผู้ชายอีกประเภทหนึ่งที่แบบทำไมฉันถ่ายให้ก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเยอะบนจุจิอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงที่มีแฟนเป็นแบบนี้นะ ถ้ารักแฟนอย่าให้แฟนถ่ายรูปให้เพราะมันจะทะเลาะกัน เราก็ต้องดูว่าผู้ชายคนนั้นเป็นยังไง เราจะได้แบบปรับตัวได้ถูก แต่ด้วยความโชคดี แฟนเป็นคนชอบแต่งตัวเหมือนกัน เวลาออกไปนู่นไปนี่ด้วยกัน เขาก็จะถ่ายให้หน่อย เราก็จะแบบถ่ายแต่ด้วยความที่เราชอบให้คนอื่นถ่ายแล้วบ่อยอ่ะเราจะรู้มุมว่าเราอยากได้ประมาณนี้เราถ่ายให้เขาอ่ะมันเลยแป๊บเดียวแล้วพอเราแลกกันงั้นเธอถ่ายให้เราบ้างสิเขาก็
พยายามจะใช้เวลาเท่ากัน แต่คือผลลัพธ์มันไม่ได้อะ ไม่ได้ มันก็ต้องเลยมีการฝึกฝนกันนิดหน่อย พอฝึกฝนกันนิดหน่อยนี่อันนี้อยากรู้เลยนะ เพราะว่าผู้ชายหลายคนเชื่อว่ามีปัญหาแน่นอนในการที่จะถ่ายรูปแฟนแล้วแบบแฟนไม่เคยพอใจอ่ะแขนใหญ่ โอ้โหตัวนี้ขาใหญ่ โอ้ตรงนี้ดูเตี้ยมากเลย ดูตันอ่ะพี่รักไม่ดูข้างหลังให้เลยข้างหลังแสงมันจ้า พี่นี่แหละพี่นี่แหละไม่ต้องใครเลยพี่นี่แหละจะได้ฝึกฝนด้วย พอถ่ายรูปอย่างเงี้ยมันจะมีภาพในหัวอยู่แล้ว ว่าอยากให้เฟรมประมาณนี้เห็นถึงแค่สะดืออะไรตรงนี้พออะไรอย่างเงี้ย เราก็ให้เขาไปยืนเป็นแบบก่อน ตั้งกล้องให้เซตเฟรมให้ แล้วก็เราก็ถือทิ้งไว้อย่างเงี้ย แล้วก็เธอรีบวิ่งมารีบวิ่งมา คือทำยังไงให้ก็ได้ให้เขามาจับกล้องโพสิชัน อ๋อล็อก เดียวกับ ไว้แล้ว เราล็อกไว้แล้วเราก็ไปยืนทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนเขาเริ่มรู้ว่าเราชอบมุมไหน เราชอบหน้าเราชอบหน้าฝั่งไหน มันจะต้องมีการฝึกฝนกันด่ากันไปเรื่อยๆ เพราะเท่าที่รู้มาหลาย ๆ คนนี่คือแบบถ่ายแบบรัวเลยอ่ะ20-30 รูปกว่าจะได้สักรูปหนึ่งอะไรเงี้ยเราเป็นไหม เป็น ประมาณเท่าไหร่ ประมาณ ต่อครั้งเฉลี่ย 200 เฮ้ย เอาดีๆ ตอนหนึ่งรูปเหรอ ต่อ1แอคต่อ1แอคทำไมวะมันน้อยเหรอ โหดมากเลย ก็ผู้หญิงก็เป็นอย่างนั้นทุกคนแหละ รู้ว่ารูปในโทรศัพท์มีเท่าไหร่ ให้ทายให้เดา 15,000 30,000 โอเคเฉลยเพจทั้งคู่ เท่าไหร่ แสน แสดงว่าในกฎแต่ละแอคก็คือ200 กว่ารูปจริง ๆ นะที่ได้ใช้อ่ะประมาณเท่าไหร่ หนึ่ง ไม่แล้วอันเนี้ยถ่ายในสาตัวไม่เปื่อยเหรอ ไม่ถ่ายแบบเดียว ไม่กี่รูป ประมาณแบบ100 รูป ไม่กี่รูป100 รูป อะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ อะไรอย่างงี้ แป๊บเดียวก็คง100แล้วเนาะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ่า แล้วที่เหลือลบหรือว่า ลบก็ลบ หมดเลย ขนาดที่ลบมันมีแสนรูป ขนาดว่านี่คือลบแล้วใช่ไหม ลบแล้ว มันเพลินจริงๆ คือเวลาพี่ถ่ายรูปให้แฟนอะถ่ายไปเถอะ เป็นร้อยอะเป็นพันอะถ่ายไปเลย เหมือนพอถ่ายรูปเสร็จเราก็จะแบบบ่นเงี้ยแบบไม่เห็นสวยไม่อยากลงแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่าโอเคคราวหน้าเอาใหม่อะไรอย่างงี้จริง บอลสู้อ่ะเฮ้ยบอลเป็นคนสู้อ่ะเดี๋ยวเราจะพยายามใหม่เดี๋ยว เป็ เรา น จะ แบบพลังงานเชิงบวกอะเนาะ ๆแต่แบบว่ากดทีนึงก็แบบก็ให้กดรัวๆแหละ เดี๋ยวนี้ก็คือแบบให้กดแบบกดไว้เลยกดแล้วเราเลือกเองเลือกเอง ที่เขา ผ ช ม อบ รู้แล้ว เราต้องถ่ายเยอะๆ ถ่าย ให้ เยอะ เขาไปเลือกเอง ไปเลือกเอง เราไม่ต้องแคร์การกดของเราหรอก จริง เอาแค่แบบมุมอย่างเงี้ยปุ๊บถ่ายรูปให้แฟนใช่ปะจับขายยาวๆก็ตั้งกล้องต่ำหน่อยแล้วก็เงยขึ้นมาแล้วกดไปรัวๆ แค่นั้นเองง่าย แต่ว่าค่าเฉลี่ยก็จะลดน้อยลงจาก300-400ก็จะนั่นแหละ ไม่ นั่นแหละ มันได้มุมที่เราต้องการแล้ว แต่ว่ามันได้สายตาอินเนอร์อะไรที่เราต้องการหรือเปล่า องค์ประกอบได้แต่ว่าหน้าเรายังไม่ได้ มันก็ต้องเก็บให้ได้เยอะที่สุด ก็ให้นางกดจนกว่าคิ้วนางจะขมวดอ่ะ จริงๆไม่ให้จิกกล้องนะ มอง จิ คิ้ว ก แฟ แฟ น น อยู่ขมวดยังวะ ๆ คือผู้ชายมันเป็นโรคแบบคืองงมากเวลากดโทรศัพท์ชอบแบบถ่ายอย่างเงี้ยเฮ้ยก็แค่จับสองมือก็แบบตั้งใจอ่ะ เอาหน้าจิ้มหน่อยจิ้มห ว่า น้า ปรับแสงให้แบบคุณนิดนึงอะไร เรา อย่าง ก็ เงี้ย ทำอยู่เขาก็ยังไม่พอใจ เราถ่ายให้เราก็ถ่ายอย่างนี้สมมติเอาของเขามาเราก็แบบย้ำดูนะแบบปุ๊บนี่ขายาวปุ๊บ เขาจะชอบให้แบบเฮ้ย ถ่าย เธอ ปุ๊บ แบบ เสร็จปั๊บ เธอ มันต้อง บิด มี ไหล่หน่อยเธออะไรเงี้ยแบบสนใจนิดนึง สั่งได้ ดูให้นิดนึง สั่ง เธอลองบิด สั่หน่ย ขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะได้เพิ่งถ่ายเยอะด้วยไง เราแสดงความใส่ใจอ่ะ อืม ไปหน่อย เช่น เธอหัวเราะแบบขำๆอะไรอย่างเงี้ยจำในเน็ตมาก็ได้ ซ้ำเหมือนกันไปเรื่อย ทุกครั้งเราเล่นเกมของเราอยู่เธอบิดหน้าหน่อยเฉยนิดนึง สักพักก็เธอก็จะปาอะไรบางอย่าง กดไปนี่ได้ปะ ได้อยู่ถ้าเธ ๆ อ ก็สบายใจแล้วไง ได้จะเสแสร้งก็ได้แต่ต้องเนียนๆหน่อยแบบเฮ้ยเธอบิดข้างนี้สวยแบบสวยหัวเราะแบบไม่มีเหตุผลหัวเราะหัวเราะ เออ สวย หรือไปแบบอย่างนี้ได้ไหมสมมติถ่ายให้ผอมหน่อยตะโกนได้ไหมก็เป็นรถที่อีอ้วนอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้แกอันนี้อย่าไปทำอันนี้ยกตัวอย่างว่าอย่าไปทำนะอันนี้อย่าไปทำ ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ถ้าเขาได้มุมที่เขาต้องการแล้ว เรื่องก็จะจบค่ะ แค่นั้นเลย ก็คือเราก็คือเราในสายตาเขา แต่เราจะรู้ตัวเราไงว่าเราอ่ะมีมุมนี้ไม่ดีมุมนี้ไม่ดีเราหรือว่าเราดูผอมได้มากกว่านี้ในรูปอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายก็จะแบบเนี่ยกูถ่ายมึงผอมที่สุดแล้วมึงได้แค่นี้แหละแต่เราจะรู้เราว่าอีกนิดนึงเราผอมกว่านี้อีกนิดนึงดูดีเลยอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าถ้าสุดท้ายฝืนผู้ชายไม่ได้อะว่าแบบไม่ชอบยังไงก็ไม่ชอบ
ก็ไม่ต้องไปใช้มันถ่าย ใช่ เอาขาตั้งกล้องไปเอง หรือ ถูก ให้ใครถ่ายให้ก็ได้หรืออะไรเงี้ยดีกว่า ใช่ ดีกว่าไปฝืนเขา ใช่ก็ที่บอกถ้า ด้ ไม่ จริงๆ ถ้าไม่อยากทะเลาะกัน อืม ไม่อยากทะเลาะกันมันก็อย่าไปใช้เขา มันจะผิดใจกันเปล่า โดน แล้ มาว ก็ ตลอดเลยโดนมาตลอดเลยสไปพูดแล้วน้ำตา ๆพี่อาจจะถ่ายไม่พี่อาจจะถ่ายไม่สวยจริงๆก็ได้ ดราม่าเลยน้ำตามันจะไหลแล้วกูจบนิเทศมาหน้าไม่อายแล้วเลยถ่ายมามันสวยแล้วสำหรับเราแต่เขาก็ ใช่ แบบ ผู้ชายชอบผู้หญิง แขนใญ่ขาใหญ่นู่นนี่นั่น ใช่ ตัวเขาดีแล้วแสงจ้าไม่เห็นเหรอ ผู้ชายเป็นเพศที่แบบไม่เน้นดีเทลอ่ะ ขาวคือขาวดำคือดำฟ้าคือฟ้าผู้หญิงก็จะแบบฟ้าเทอร์คอยส์ฟ้าเขียวอะไรอย่างเงี้ยดำคลิปม่วงอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายมองไม่เห็นไง แล้วในรูปในรูปมันแบบถึงมือถือจะเล็กก็จริง ผู้ชายก็มองว่าก็สวยแล้วนี่ก็ผอมแล้ว แต่ผู้หญิงก็จะแบบไม่ได้เธอมันมีปิ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงมันจะเห็น เนี่ยตัวเนี้ย ผู้ ไม่ ชาย เห็นเหรอ ไง แล้วกว่าเขาจะซูมให้เราเห็นซูมเยอะมากนะ เออ เนี่ยไม่เห็นเหรอเนี่ย ใช่ ก็มึงยังต้องซูมขนาดนี้เลยแล้วกูจะเห็นไหมเนี่ย เอาจริง ก็มันเป็นคนละเอียดผู้หญิงมันละเอียดไง ใช่แล้วก็แบบมีตกแต่งแสงอะไรอย่างงี้บ้าง ของจริง ศัลยกรรมนิดหน่อยศัลยกรรมนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยพี่รู้ปะว่าในแอปแต่งรูปอ่ะมันทำให้ยิ้มได้ด้วยนะ จริงเหรอหน้าเรานิ่งๆเนี่ยนะ ใช่แบบ ถ่ายนิ่งๆเนี่ย มันจะยิ้มขึ้นมาเลย ย ยกยิ้มเลยคือแบบยิ้ม เอาเหร เล อย แล้วเดี๋ยวไอ้ที่เรายิ้มเนี่ยจริงหรือปลอม อันนี้จำไม่ได้ว่าจริงหรือเปล่า เดี๋ยวถามต่อสเต็ปแต่งรูปคือ แต่งไม่เป็น คือไม่แต่ง แต่งไม่เป็นทั้งหมดทั้งมวลคือให้แฟนแต่งจริง สมมติว่าการเดินมาช็อตนึงเนี่ยสมมติว่าได้ประมาณแบบไม่รู้ประมาณ 50-60 ช็อตใช่ไหมเราก็จะเลือกแล้วจิ้มหัวใจ อ๋อคือเราเป็นคนคัดกรองอ่ะ กองจิ้มหัวใจรูปนี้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 เก็บไว้แล้วก็ส่งให้นาง คือเขาก็จะแต่งให้เขาก็ส่งมาเขาจะให้เลือกด้วยนะโทนนี้ไหมโทนนี้ไหมโทนนี้ไหม โอ้โหกูคิดถึงคู่ที่นั่งดูรายการนี้อยู่เลยอะถ้าเป็นแฟนที่ไม่ค่อยถ่ายให้นะผู้หญิงต้องหันด้วยแบบเห็นไหมเห็นไหมดูเอาไว้เนี่ยเห็นไหม ถ้าคนดู เห็นไหม คือ ถ้าใครโดนฮะฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะ EP นี้อยากรู้ คือต่อให้คุณแบบไม่ใช่สายถ่ายรูปแต่ถ้าแบบว่าพยายามเดี๋ยวลองใหม่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเราว่านะส่วนหนึ่งเขาขี้เกียจฟังเราบ่นว่ะ คิดเสียว่าแฟนคือลูกค้า อาจจะได้ คอนเซ็ปต์คุณบอลนะ แล้วเราก็จะบอกว่าแบบอยากได้แบบสีจุดๆหน่อยอะไรเงี้ยทำให้หน่อยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็ทำมาให้อย่างเงี้ยว่าประมาณนี้ไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย รับนี้ไปแล้วก็ไป เหมือนลูกค้าจริงๆว่ะคุณลูกค้าพอใจไหมครับ พอใจไหมครับ ไปดินเนอร์กัน ตบมือให้คุณบอลสักหนึ่งนาทีแล้วนะร่วมมือครับผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับตบมือให้คุณบอลนะฮะหนึ่งนาทีต่อเนื่องครับ คุณบอลผู้สร้างบรรทัดฐานใหม่ให้การถ่ายรูปให้แฟนนะฮะบอลมึงมาเอาโล่จากกูไปเลย แฟนดีเด่นมาเอาโล่ไปเลยบอล เอาจริงหลายคงรู้สึกเหมือนผมรู้สึกผิด ใช่แล้วทุกวันนี้คิดดูว่ากูโดนด่าทีนึงกูแบบอะไรนักหนาก็นี่ไงก็แขนไม่เห็นใหญ่เลยมันอะไรนักหนาเนี่ยกูอย่างเงี้ยตลอดบอลแม่งทำให้พี่เป็นคนที่ดู เดี๋ยวจับไม่คือตอนนี้ดึงมีมากเลยอ่ะ เห็นไหมดูเอาไว้เนี่ยเห็นไหม ถ้าคนดู เห็นไหมถ้าใครโดนฮะฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะ EP นี้กูอยากรู้ ตบมือให้คุณบอลสักหนึ่งนาทีแล้วนะร่วมมือครับผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับตบมือให้คุณบอลนะฮะหนึ่งนาทีต่อเนื่องครับ คุณบอลผู้สร้างบรรทัดฐานใหม่ให้การถ่ายรูปให้แฟนนะฮะบอลมึงมาเอาโล่จากกูไปเลย เรื่องราวของการถ่ายรูปวันนี้หลากหลายมากคือจริง ๆ แบบ อันนี้รู้สึกว่ามันเป็นแล้วแต่คนเลย แต่สุดท้ายเราก็ได้ข้อสรุปนะในการถ่ายรูปอะโอเคนอกจากที่ผู้หญิงเขาถ่ายเยอะอะไรแล้วก็คือถึงผู้ชายด้วย ว่าถ้าเขาแฮปปี้กับการที่ให้คุณถ่ายให้ก็ช่วยเขาหน่อย ช่วยเขาถ่ายหน่อย จะดีไม่ดีอะไรก็ค่อยๆเรียนรู้ไปแบบคุณบอลหรือถ้าแบบว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ได้จริงๆกูไม่ได้เกิดมาเพื่อถ่ายรูปก็ไม่ต้องถ่ายนะอย่างที่สไปซ์บอกก็คือให้คนอื่นถ่ายไป ใช่ก็มันมีข้อต้องห้ามที่หลายๆคนที่ผู้หญิงบอกว่าจะไม่ชอบนะ เช่น อย่าแสดงถึงความแบบไม่พอใจออกมา ใช่ สมมติถ้าต่อให้ภายในคุณไม่พอใจอ่ะคุณไปหาครูเงาะครูบิว สวยแบบสวยหัวเราะแบบไม่มีเหตุผลหัวเราะหัวเราะสวย เรียน acting มันเป็นสิ่งง่ายๆ ที่เราจะทำให้เขาแฮปปี้ได้ แต่สำหรับเราโอเคเรารู้สึกว่ามันเบื่อรำคาญถ่ายอยู่นั่นแหละแต่ผู้หญิงเขาก็ต้องการแค่นี้เองบางทีก็แบบยอมให้เขาหน่อยเพราะว่าในชีวิตประจำวันหลายๆอย่างเอาจริงๆเขาก็ยอมให้เรามาเยอะแล้วกับเรื่องอะไรที่เรายอมให้เขาได้ก็ยอมแล้วก็ไปภูมิใจกับไลค์ของเขาก็ได้สุดท้ายเขาได้ไลค์เยอะมีคนชมว่าสวยก็นั่นแหละฝีมือเรา คนเรามันพัฒนากันได้แหละผมเชื่อว่าต่อให้เราถ่ายรูปไม่เป็นเลยไม่เก่งเลย แต่ว่าวันหนึ่งเราก็ปรับมาเป็นความชอบ ไม่ใช่คุณคนเดียวที่ต้องพยายาม
ผมก็จะพยายามด้วยนะฮะต่อจากนี้นะครับ ก็จะพยายามตั้งใจถ่ายให้มากขึ้น เขาบ่นเขาอะไรก็จะพยายามปรับปรุงไปนะครับ สัญญานะครับ เราจะพัฒนาไปด้วยกันนะฮะ ส่วนใครทำได้ทำไม่ได้ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้คอมเมนต์ทิ้งหน่อยกูอยากรู้ว่ากูทำไม่ได้คนเดียวหรือว่าคนอื่นก็ทำไม่ได้ด้วย น่าพี่ต้นนำแคมเปญนี้ไหม ได้เดี๋ยวขอไปถ่ายให้ดีๆขอฝึกฝนอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวไปถ่ายให้ออกมาดีๆ แล้วเดี๋ยวจะนำชาเลนจ์เลยนะครับ อ่ะยังไงก็กดไลค์กดแชร์รวมไปถึงคอมเมนต์แล้วต้องการมากที่สุดสำหรับรายการนี้นะครับ ก็แสดงความเห็นกันมาได้ ว่าเรื่องราวนี้มันเป็นยังไงผมไปเจอประสบการณ์อะไรมาก็เล่าให้กันฟังได้ อันนี้ รวมไปถึง สำคัญมากนะมันเป็นเราว่าอันนี้เป็นรายการที่เรานิดคอมเมนต์มากเลย อืม คอมเมนต์จากทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับ จริง ทั้งคำถามทั้งสิ่งที่ไม่เข้าใจสิ่งที่อยากรู้อะส่งมาให้หมดเลย เราสัญญาว่าเราจะอ่านทุกอัน รวมไปถึงเจอพี่ต้นตามท้องถนนนะครับนี่ออนไป2 EP นี่คนเริ่มทักนะนี่ต้นเมนอินแบงค์ป่ะคะ เอ้ย ใช่ไหมวันก่อนวันก่อน หลังๆเจอผู้หญิงแล้วแบบไหนถ่ายรูปให้ดูหน่อยดิ เอ้ย ถ่ายรูปหนูให้ดูหน่อยสิพี่ถ่ายเลยเหรอไหนถ่ายให้ดูหน่อยสิเนี่ยก็อาจจะมี ซับสไครต์ช่องมีนาคมด้วยเปลี่ยนชื่อช่องแล้วอย่าให้ย้ำบ่อยนะจ๊ะ อืม ไปแล้วบาย